สวัสดีครับผมออโต้พนักงานขายจากบริษัทวีก้าวันนี้จะมาพูดแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง AGV และ AMR ยานยนต์เคลื่อนที่ขนส่งผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะพูดถึงรายละเอียดหากทุกท่านดูจบแล้วมีคำถามหรือสนใจสั่งซื้อสามารถติดต่อได้เลยตามคอนแทคนี้เลยนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube Vika Automation ของเราหน่อยนะครับชอบกดไลค์ใช่ก็แชร์สิครับ AGV และ AMR เป็นคำย่อ AGV ย่อมาจากคำว่า Automated Vehicle หรือรถนำทางอัตโนมัติส่วน AMR ย่อมาจากคำว่า Autonomous Mobile Robot หรือหุ่นยนต์นำทางอัตโนมัติโดยทั้งสองคำเป็นคำที่ใช้ในการอธิบายยานยนต์เคลื่อนที่อิสระที่ใช้ในการขนส่งผลิตภัณฑ์หรือวัสดุไปยังจุดหมายต่างๆซึ่งสามารถใช้ในงานคลังสินค้าโรงงานอุตสาหกรรมยานยนต์โรงพยาบาลคอนโดมิเนียมและห้างสรรพสินค้าเทคโนโลยีเหล่านี้เป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในขณะเดียวกันก็ลดความเสียหายจากการทำงานของพนักงานและลดต้นทุนของผลิตภัณฑ์อีกด้วยตัวอย่างเช่นยานพาหนะขนาดใหญ่สามารถแทนที่ด้วย AGV หรือ AMR ที่มีขนาดเล็กลงเพื่อเพิ่มความคล่องตัวของยานยนต์ส่งผลให้สามารถเพิ่มความจุและความหนาแน่นของพื้นที่จัดเก็บให้สูงสุดยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยตนเองเหล่านี้สามารถแบ่งได้เป็น2หมวดหมู่หลักได้แก่ 1. ระบบช่วยนำทางและ 2. การนำทางด้วยระบบอัจฉริยะระบบช่วยนำทางซึ่งใช้สำหรับ AGV หรือรถนำทางอัตโนมัติโดยการกำหนดค่า AGV จะถูกนำทางโดยชุดเครื่องหมายหรือเส้นทางที่มีการกำหนดไว้แน่นอนวิธีการนำทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือการระบุตำแหน่งด้วยเลเซอร์ด้วยวิธีนี้เลเซอร์เซ็นเซอร์บน AGV จะสแกนหาชิ้นงานที่วางอยู่ในตำแหน่งในพื้นที่ทำงานและทำการวิเคราะห์สัญญาณจากชิ้นงานเพื่อตรวจหาสิ่งกีดขวางขณะกำลังวิ่งตามเส้นทางที่กำหนดการนำทางอัจฉริยะ AMR หรือหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติพัฒนาต่อเนื่องมาจากเทคโนโลยี AGV โดยคำนิยาม AMR นั้นคือวิ่งโดยไม่ต้องมีเส้นนำทางหรือเครื่องหมายต่างๆแม้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย AMR สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้โดยอัตโนมัติและตัดสินใจได้ด้วยตัวเองมากขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีสแลมในการสร้างแผนที่รวมถึงกล้องเซ็นเซอร์และอัลกอริทึมที่ซับซ้อนกว่าเดิมวิธีการนำทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือการใช้เซ็นเซอร์ไรด้าหรือเลเซอร์พันซิ่งกับเครื่องตรวจจับที่มีความไวสูงเพื่อสำรวจและช่วยในการหาทิศทางของวัตถุด้วยการควบคุมขั้นสูงนี้ AMR สามารถกำหนดเส้นทางของตัวเองเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้เปรียบเทียบ AMR และ AGV หากพูดถึงความคล่องตัว AMR สามารถวางแผนเส้นทางที่รวดเร็วที่สุดและนำทางไปเก็บสินค้าโดยอัตโนมัติด้วยระบบไดนามิกขณะที่ AGV ต้องมีการใช้เครื่องหมายหรืออุปกรณ์ต่างๆสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันการตอบสนอง AMR ปรับตัวเข้าสถานการณ์ได้เองแต่ AGV ต้องใช้คู่มือปรับระบบไกด์ใหม่หากต้องการเปลี่ยนแปลงใดๆในด้านความปลอดภัยเนื่องจาก AMR สามารถปรับเปลี่ยนวางแผนทิศทางได้ด้วยตนเองทำให้สามารถหลบเลี่ยงสิ่งกีดขวางทั้งแบบนิ่งและเคลื่อนไหวซึ่งพูดได้ว่าทำงานร่วมกับผู้คนได้อย่างปลอดภัยการซ่อมบำรุงด้วยความที่ AGV ใช้เครื่องหมายหรืออุปกรณ์แถบแม่เหล็กในการกำหนดเส้นทางจึงทำให้ต้องมีการตรวจสอบบำรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันความผิดพลาดเสียหายของงานในขณะที่ AMR ไม่ต้องมีการบำรุงรักษามากนักนอกจากการชาร์จแบตเตอรี่เป็นประจำและอาจจะต้องอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นครั้งคราวAMR สามารถทำงานได้หลากหลายและยืดหยุ่นกว่าทั้งในด้านการตอบสนองความปลอดภัยค่าซ่อมบำรุงที่ต่ำอย่างไรก็ตามจะบอกว่าคุ้มหรือเหมาะสมหรือไม่ท่านสามารถพิจารณาจากการใช้งานและข้อดีข้อเสียดังกล่าวหรือหากยังไม่แน่ใจวีก้าเรายินดีตอบทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับสินค้าสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยนะครับวันนี้ผมออโต้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันโอกาสหน้าขอบคุณครับ